สวัสดีครับบรรยากาศที่วังปูนะฮะฝนก็ตกต่อเนื่องนะยังตกรินตกปล่อยๆอยู่นะครับเช้านี้นะสวยงามมากนะครับนี่ไม่ได้มา2 อาทิตย์แล้วนะครับไม่ได้มาที่วังปูนะที่เมื่อกี้ก็เข้ากรุงเทพนะครับภารกิจสำคัญภารกิจด่วนนะภารกิจด่วนสำคัญที่กรุงเทพนะครับอาทิตย์นี้ก็กลับมาประจำการนะที่วังปูปาริจิตนาคราชนาลุงพลป้าแตนนะครับนี่IFCมาดูบรรยากาศสวยๆนะครับเจฟฟี่กับปูเนี่ยนี่อากาศก็ฟ้าปิดนะครับบรรยากาศฟ้าปิดนี่ก็พายุเข้านะช่วงนี้นะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมลุงก็เดินทางแล้วนะครับน่าจะถึงสว่างแดนดินนะครับถึงสว่างแล้วป่านนี้ออกไปตั้งแต่เช้านะครับกับน้ำมนต์นะครับคาดว่าถึงกรุงเทพน่าจะเย็นๆนะครับป้าแตนก็รอแล้วนะเก็บของรอแล้วลุงก็คิดถึงเมียนะคิดถึงเมีย FC ก็คอมเมนต์เข้ามากันเยอะนะว่าลุงใจอยู่กับป้าแล้วอะไรอย่างนี้นะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาตินะของคู่กันอยู่แล้วนะครับสามีภรรยาต้องคิดถึงกันอยู่แล้วอัปเดตสดๆบรรยากาศเช้านะครับชุ่มฉ่ำนะมารอบนี้ฝนตกนะตั้งแต่เมื่อคืนนะมาตกมาเมื่อเช้าก็ยังตกอีกนะเขียวขจีเลยนะครับก็อยู่ดูแลพื้นที่นะครับเสาร์อาทิตย์นี้ลุงก็คงเดินทางกลับมาถึงดึกๆนะกลับอาจจะกลับพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับจากลุงพลป้าแตนนะครับที่กรุงเทพมหานคร